เนี่ยระวังนะระวังนะ เล่นแค่ตรงนี้พอ ทะเลน้ำจืดสีใสอ่ะเธอกระเป๋าเอากระเป๋าไปเก็บตรงนู้นไปน้ำใสน้ำทะเลน้ำจืดมันไม่เค็มหรอน้ำใสสะอาดมากนะคะ นั่งลงตรงแยกชุกกระโดนเข้ามานะคะ นั่งรถมาลงที่แยกชุกกระโดนแล้วก็นั่งพี่วินมานะคะ ถ้าใครมาที่ไม่มีรถส่วนตัวก็นั่งรถตู้มาจากกรุงเทพนะคะแม่หนูอยากนั่งนั่งไม่ได้ ไม่ได้เอาชุดมาคืออะไรอ่ะหินค่ะหินเจออยู่ในน้ำนี่ด้วยไม่มีเพื่อนเล่นเดี๋ยวกินข้าวก่อนไม่มีชุดใส่เล่นไม่ได้น้ำเย็นไหมลูกไม่เย็นอุ่นสบายเหรอนี่อุ้ยก้อนหินแปลกอย่าโยนแม่มันมีที่เล่นตรงนู้นแต่เขายังทำไม่เสร็จมันมีที่เล่นตรงนู้นยังทำไม่เสร็จไหนอะเสร็จแล้วมันเป็นในที่สำหรับคนว่ายน้ำไงขึ้นข้างบนไงสำหรับคนวิ่งอยู่ข้างบนน่ะไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะเดี๋ยวแม่ไปหาเสื้อผ้าก่อน